ราตั้งฐานานุกรมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชประนามกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามบิณฑาธิเบศรราชบรมบรมนาถบพิตรวัดชริเกล้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะประกาศณวันที่3 กรกฎาคม 2567 ให้พระครูประหลัดสุขวัฒน์อนุสรณ์เป็นพระราชวัชราวิทยาคมอุดมวรกิจจานุกิจมหากนิษรบวรสังฆากรรมคามวาสีพระราชาคณะชั้นล่างสถิตณวัดท่าแสดงจึงแต่งตั้งให้พระอธิการเด่นดวงฉายาติสโลอายุ49 พรรษา19 วิทยาฐานะนักธรรมโทวัดน้อยสามัคคีธรรมตำบลศรีวิไลอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดดำรงตำแหน่งฐานานุศักดิ์เป็นฐานานุกรมที่พระครูสักการะเด่นดวงติสโลจากพระเดชพระคุณพระราชวัชราวิทยาคมพระอธิการเด่นดวงติสโลลำสัญญบัตรทั้งยศในฐานะนุกรมที่พระครูสักการะเด่นดวงติสโลพระอธิการเด่นดวงสันติโต